เป็นข่าวที่ดังเกิดที่สุดเรื่องอะไรขึ้นพี่บุ๋งไม่เห็นอาทิตย์นี้มีข่าวดังมากๆของไต้หวันแล้วคนพิมพ์มาถามผมเยอะมากผมเลยไปเก็บข้อมูลทุกอย่างทั้งหมดเท่าที่ผมจะเก็บได้มาอธิบายที่มีการไปไล่แทงคนเหรอใช่พี่บุ๋งเหตุการณ์สะเทือนขวัญกับประเทศที่ไม่เกิดเรื่องอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ผมว่าอัตราการเกิดน่าจะพอๆกับเมืองไทยเลยคือมันน้อยมากที่จะมีเหตุการณ์สังหารหมู่ในถ้าพื้นที่นะเปรียบเทียบคือมีผู้ชายคนหนึ่งควักมีดออกมาแล้วไล่แทงคนไปเรื่อยอยู่ที่ BTS สยามอันนี้แต่ชัดเจนเหมือนสยามเลยพี่บวงเป็นสถานที่ที่เขาเลือกทำแต่ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาตเปิดคลิปรีรัน1 รอบสำหรับคนที่ไม่เห็นข่าวนี้นะฮะ Tonight, a horrifying rampage in the heart of Taiwan's capital. Videos show a man dressed in black running through a crowded shopping district in Taipei, wielding a massive knife, indiscriminately slashing bystanders before entering a popular mall, sending terrified shoppers running. Authorities say the assailant began his deadly Friday night attack at this nearby metro station, where he threw 5 or 6 smoke grenades. Videos show heavy smoke filling part of the station, and commuters just feet from the attacker taking shelter in a Starbucks. In this CCTV footage, you can see the chaos and someone falling to the ground. Everybody was panicking, said this McDonald's employee. What I did immediately was to get the customers to take cover and hide. This woman says she was among those attacked, saying it did not feel like a slash, it felt more like being hit. Then it really hurt. According to Taiwan's national news agency, 3 people were killed and at least 6 others hurt, and that the suspect, 27-year-old Cheng Wen, also died after jumping out of a store window. Taipei's mayor says Wen was a wanted fugitive for evading military service. Tonight, Taiwan's prime minister announcing increased security in public areas, seeking to calm a nation unaccustomed to violence. Liz Kreutz, NBC News. ผมให้ดูตอนเริ่มต้นอีกทีนึงนะคุณจะเห็นเด็กคนนี้นะอยู่ในพื้นที่ที่กำลังจะจัดเฉลิมฉลองคริสต์มาสกันแล้วด้วยแล้วอยู่ดีแม่งก็หยิบระเบิดควันออกมาแล้วแม่งก็ปาระเบิดควันไปข้างๆ Tonight, a horrifying rampage in the heart of ในมือนี่มีมีดนะ Videos show a man dressed in black แล้วมันก็เดินเข้าไปคนน่ะยังไม่ได้มีความแตกตื่นเลยคนมันแบบว่ามึงนึกสภาพว่าประเทศมึงสงบมากอ่ะมันไม่เคยมีเรื่องเหี้ยอะไรแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วอ่ะแม่ก็ถือมีดแม่เดินคนมันก็ไม่แตกตื่นเฮ้ยแล้วพอคนไม่แตกตื่นปุ๊บทีนี้แม่งจ้วงเลยพี่บวงแม่งเสียบเลยให้ดูอันนี้นะพี่บวงดูนี่นะผู้ชายคนนี้นะเดินเข้าไปในฝูงคนนะแล้วแม่งก็เสียบฟันเสียบไล่ฟันไล่เสียบเลยสถานการณ์ที่ไต้หวันตอนนี้นะผมบอกเลยพี่บวงโกลาหลมากไอ้เหี้ยเพราะว่าเขากำลังจัดงานปีใหม่กันอยู่แล้วพอมันเกิดอย่างงี้ปุ๊บเนี่ยมันเกิด copy cat เยอะมันเกิดคนที่มันไปพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตว่าเหี้ยเดี๋ยวมันจะเอางี้บ้างอะไรเงี้ยจะไปทำโอ้โหตอนนี้ไปเดินไปตรงไหนแม่งมีตำรวจเต็มไปหมดเลยคือเขาป้องกันกันแน่นหนามากมันสร้างความโกลาหลให้กับผู้คนที่นี่มากแล้วก็เปลี่ยนทัศนะการใช้ชีวิตไปเลยจากความที่แบบว่ามึงใช้ชีวิตชิวๆสบายๆกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยมันจะมีคนแบบนี้มามากน้อยแค่ไหนอันนั้นคือเป็นส่วนหนึ่งจากข่าวแต่ว่าผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมผมรีไลน์อีกครั้งหนึ่งเด็กผู้ชายคนนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลได้ที่แบบว่าสื่อไทยอาจจะไม่มีเป็นส่วนเพิ่มเติมเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เด็กผู้ชายคนนี้อายุ27 ปีชื่อว่าจางเหวินถ้าเกิดว่าอ่านเป็นไทยจางเหวินเขาถูกข่าวตีเสนอเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆโจ๊กเกอร์แห่งไต้หวันใช้มีดแทงคนเสียชีวิต3 คนทันทีบาดเจ็บอีก 6-7 คนประมาณนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยเขากระโดดตึกจบชีวิตตัวเองแต่ไม่ได้เป็นความตั้งใจของเขาสิ่งที่ตำรวจไปสืบเพิ่มเติมเนี่ยพบว่าอันนี้เป็นการวางแผนที่จะก่อวินาศกรรมแบบสเกลใหญ่เพียงแต่ว่าแผนเขาถูกขัดขวางซึ่งต้องขอบคุณการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเด็กคนนี้อดีตเคยเป็นทหารมาก่อนแล้วก็ออกจากกรมทหารมาเพราะว่าไม่สามารถทำงานร่วมได้แล้วก็มาสมัครอาชีพเป็นยามแต่ก็ทะเลาะกับคนในบริษัทอีกก็เรียกว่ามีประวัติของการเข้าสังคมไม่ได้ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ออกมาอยู่เป็นคนไม่มีงานทำอยู่สักพักหนึ่งแล้วสิ่งที่ตำรวจให้ข้อมูลก็คือชีวิตเขามีโทษทางกฎหมายอยู่2 อันแรกคือเคยมีประวัติเมาไม่ขับตอนเด็ก
ตอนแบบว่าอาจจะแบบ20ต้นๆแต่อีกอันนึงที่หนักกว่าคือไม่มารายงานตัวทหาร ซึ่งการไม่มารายงานตัวทหารของไต้หวันนี่เรื่องใหญ่มากพี่บวงคือมึงไม่สามารถที่จะหนีไปทางอื่นได้ยังไงมึงก็ต้องติดคุกแน่นอนเขากำลังเผชิญเรื่องนี้แต่พอตำรวจพยายามจะไปหาข้อมูลแล้วก็แรงจูงใจเพิ่มเนี่ยไปสอบถามเพื่อนๆสมัยเรียนมัธยมสมัยเรียนมหาลัยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้จางเหวินเนี่ยแม่งเป็นคนไนซ์แล้วก็น่ารักมากเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนเงียบแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นคนมันก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอ้าไอ้เชี่ยมันมาถึงวันนี้ได้ยังไงวะมันมีการตั้งทฤษฎีเยอะพี่บวงก็คือลูกฉันเป็นคนดีสาขาไต้หวันอันนี้ไม่ใช่พ่อแม่เขาพูดนะอันนี้คือเขาไปสอบถามเพื่อนๆที่เรียนแล้วบอกว่าไอ้เนี่ยตอนที่เรียนด้วยกันน่ะเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องชกต่อยไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวไม่ได้คนอะไรคือเป็นคนที่เงียบๆอันนี้เป็นคำให้การจากเพื่อนสมัยเรียนไม่ได้เป็นคำพูดของพ่อแม่ผมย้ำแต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคำถามแรกที่คนถามก็คือแรงจูงใจคืออะไรทำนี้ทำไมแล้วไต้หวันเนี่ยตอนนี้มันมีเรื่องอะไรมันมีเรื่องกับประเทศจีนใช่ไหมคนมาเลยตั้งทฤษฎีแรกว่าหรือเป็นเรื่องของสปายเป็นเรื่องการเมืองต้องการจะป่วนให้เกิดความโกลาหลหรือเปล่าเพื่อกบข่าวการเมืองที่ตอนนี้เนี่ยพรรครัฐบาลฝ่ายอนุรักษ์พยายามจะลดทอนอำนาจของประชาชนอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองแต่อีกอันหนึ่งคือหรือว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวซึ่งคุณจางเหวินเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปดูวิดีโอตัวเต็มนะสิ่งที่เขาทำคือเขาไปเช่าโรงแรมพี่บวงเขาไปเช่าโรงแรมเดือนละ17,000อยู่ในโรงแรมแล้วก็เขียนแผนในการที่จะก่อความวุ่นวายแล้วเหตุการณ์ที่มึงเห็นเนี่ยคือเป็น2ช็อตแรกคือเขามาปาระเบิดควันแล้วไล่แทงคนแล้วมันก็กลับไปที่ห้องมันที่โรงแรมมันเพื่อไปเติมอาวุธเพราะรอบแรกอาวุธใช้หมดแล้วไงปาระเบิดควันไปแล้วล็อตที่2เนี่ยเอาระเบิดไฟมาก็คือเป็นระเบิดที่ใส่น้ำมันแก๊สโซลีนอยู่เต็มเลยแล้วมีอยู่ประมาณคล้ายๆโมโลท็อปผลิตเองแต่อันที่2เนี่ยเขาเตรียมจะไปลุยในรถไฟใต้ดินซึ่งเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะจุดเปลี่ยนของมันก็คือมียามคนหนึ่งยอมเสียสละชีวิตก็คือเข้าไปแลกมันแทงคนไปแล้ว2แล้วพอยามเห็นว่ามีคนหนึ่งกำลังก่อความวุ่นวายเริ่มปาระเบิดควันในรถไฟใต้ดินแล้วเนี่ยยามคนนี้ก็เลยเอาตัวเข้าไปแลกทำให้จางเหวินไม่สามารถใช้ระเบิดไฟได้สำเร็จถ้าใช้ระเบิดไฟอันนั้นได้สำเร็จกูบอกให้ว่าหลักร้อยเพราะว่ามันเป็นสถานีกลางมึงเคยเห็นรูปที่กูถ่ายตอนกูไปเยี่ยมคาคาชิเซนเซได้ไหมที่กูลงในเฟซบุ๊กกูนั่นน่ะคือสถานีกลางก็คือไทเปเมนสเตชันคือคนแม่งแน่นคนแม่งเป็นมดพี่บวงไอ้เหี้ยแล้วจางเหวินเลือกสถานที่ตรงนั้นในการก่ออาชญากรรมตรงนี้แต่เขาทำไม่สำเร็จแล้วถูกคนสู้กับพูดง่ายคือมันมีฮีโร่ถ้าไม่มีฮีโร่เป็น100พอโดนคนเริ่มไล่จี้ดึงกระเป๋าแย่งระเบิดโมโลท็อปมาปุ๊บไอเชียนี่ก็เรียกว่าผิดแผนก็เลยวิ่งหนีขึ้นไปบนห้างคือไอสถานีกลางเนี่ยมันจะเชื่อมกับห้างหลายๆห้างด้วยหมายความว่าห้างแถวนั้นน่ะมึงสามารถเดินเชื่อมผ่านกันด้วยทางใต้ดินแบบสยามเลยแบบสยามเลยประมาณนั้นแล้วก็เลยทำให้เขาไม่สามารถดำเนินการตามแผนได้ก็เลยหนีขึ้นไปบนห้างชั้นสูงแล้วรู้สึกว่ามันหมดหนทางแล้วก็เลยกระโดดออกมาจากตึกแล้วก็เป็นการฆ่าตัวตายสรุปคือมีผู้เสียชีวิต4คนจากเหตุการณ์นี้รวมถึงผู้ที่ก่อเหตุการณ์นี้ด้วยทีนี้เรามาเรื่องของแรงจูงใจเขาต้องการจะดูว่าจางเหวินเอาเงินไปซื้อระเบิดทั้งหมดนี้ได้ยังไงเพราะว่าระเบิดพวกนี้เนี่ยมูลค่าต้องไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นบาทตีเป็นเงินไทยนะประมาณ 4-5 หมื่นบาทแต่ว่าไอเนี่ยไม่มีงานทำมานานแล้วเป็นเด็กด้วยแล้วพ่อแม่เนี่ยโอนเงินให้ใช้เดือนละ10,000คือเดือนละ10,000เนี่ยมึงกินข้าวก็หมดแล้วพี่บอกมึงอาจจะเอาไปซื้อของได้ยากเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าต้องหาที่มาของเงินก่อนว่าเอาเงินมาซื้อของตรงนี้แล้วเอาไปอยู่โรงแรม 17,000 เนี่ยเดือนละ 17,000 คอยวางแผนเรื่องนี้มาตั้งนานเนี่ยเอามาจากไหนมันก็เลยมีคนเดาไปต่างๆนานาในทางการเมืองไงว่ามีคนซัพพอร์ตเบื้องหลังหรือเปล่าแต่ข่าวมันออกมาเมื่อวานล่าสุดอัปเดตก็คือคุณพ่อคุณแม่โอนเงินให้ใช้เดือนละ10,000ก็จริงให้น้องเนี่ยมันไปหางานใช้ชีวิตด้วยตัวเองก็จริงแต่
มันมีประวัติการโอนเงินก้อนใหญ่ด้วย ซึ่งคนเขาก็เดาว่าอาจจะเป็นเงินก้อนสำหรับต่อสู้คดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยพูดง่ายๆคือมันมีเงินก้อนที่โอนมาจากพ่อแม่ก้อนละ200,000เนี่ยอีก4ก้อนรวมแล้วเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณ800,000ก็คือตัดไปเรื่องเงินมาจากประเทศจีนมีคนจ้างสปายมาป่วนไหมประเด็นนี้ตัดไปก็เลยมันเหลือแค่ประเด็นของครอบครัวพี่บวงว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ ก็พบว่าจางเหวินเนี่ยในวัย27 ปีเนี่ยไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่ตัวเองมา2 ปีไม่ได้เจอหน้าพี่ชายตัวเองมา5 ปีแล้ว ก็คือทางบ้านเรียกว่าไม่ได้สนใจดูแลเลย แล้วก็เป็นประเด็นเนี้ยที่เป็นประเด็นใหญ่ที่เขาจะต้องแบกรับเผชิญหน้ากับชีวิต ซึ่งเขาอาจจะเป็นเด็กติ๋มหรืออาจจะเป็นเด็กที่ไม่สามารถเข้าสังคมได้เด็กกับต้องหน่อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าเข้าสังคมไม่ได้ทำงานไม่ได้หาเงินด้วยตัวเองไม่ได้แล้วก็เผชิญหน้ากับคดีความที่กำลังเข้ามาถึงก็เลยอาจจะรวมกลายไปเป็นความคับแค้นท่องใจสังคมอะไรประมาณนี้มั้งก็เลยมาระบายแล้วภาพที่ออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยที่เป็นภาพที่สะเทือนคนจำนวนมากเดี๋ยวผมให้ดูนี่พี่บวงอันนี้คือภาพของกระเป๋ามอลโทฟที่ยามแย่งมาได้แล้วยามถูกแทงเสียชีวิตซึ่งช่วยชีวิตคนเป็นร้อยในนั้นน่าจะมีนักท่องเที่ยวมีคนไทยอยู่ด้วยผมบอกเลยว่าใครที่อยู่ในไทเปเมนสเตชันในวันนั้นนะคุณรอดได้เพราะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะอันนี้คือคนไต้หวันก็เรียกว่าสู่ฮกพลเมืองดีจำนวนมากที่พยายามจะหยุดยั้งสถานการณ์นะแต่ที่มันสะเทือนใจมากคือภาพนี้พี่บวงสุดท้ายเขาตามตัวคุณพ่อคุณแม่ของจางเหวินจนเจอแล้วก็เอามายืนแถลงแล้วพอพ่อแม่ของจางเหวินมาเนี่ยก็คุกเข่าร้องไห้แล้วก็คำนับสาธารณะคำนับอยู่เป็นชั่วโมงพี่บวงคือตัวพ่อแม่เองก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ลูกทำกับสังคมแล้วผมว่ามันก็คงจะเป็นตราบาปให้กับเขาไปอีกนานผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรภายในครอบครัวเขาเรื่องพวกนี้ยังไม่ออกมาแต่พอมึงเห็นสภาพแบบนี้มึงก็รู้สึกสะเทือนใจแทนพ่อแม่ด้วยที่เขาต้องมาแบกรับอะไรแบบนี้แล้วสังคมเราต้องมาแบกรับอะไรแบบนี้นะซึ่งเป็นคำถามที่คนเขาเอามาคุยกันอันนี้จะมาถามพี่บวงละจากเรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคนไต้หวันเขาคุยพี่บวงจะเติมอะไรไหมหน้าเหมือนอยากพูดไม่คือผมเห็นช่องแชทบอกว่างงตรงที่พี่บิ๊กใช้คำว่าเด็กซึ่งอายุน้อยกว่าผมเรียกว่าเด็กคือเรา35เราอาจจะมองว่าคนอายุ27ยังเด็กแต่ว่าในบริบทของเรื่องแน่นอนว่า27คือมันก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะโตแล้วผมเรียกว่าน้องแล้วกันพอดีผมอาจจะมองใช้คำพูดผิดนะฮะถือว่าเข้าใจกันได้นะเข้าใจกันได้คำถามที่คนถามกันเยอะคือพยายามจะคิดวิเคราะห์ต่อไปก็คือทำไมชีวิตของคนบางคนมันมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเหมือนเส้นได้ใกล้จะขาดอะไรประมาณนี้บางคนถึงตัดสินใจเป็นโจ๊กเกอร์บางคนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองบางคนตัดสินใจก้ำกืนใช้ชีวิตต่อไปความแตกต่างของสิ่งที่มันอยู่ในใจของแต่ละคนมันคืออะไรถึงทำให้เขาเลือกตัดสินใจต่างกันในมุมพี่บวงก็ได้เราไม่ได้พูดถึงแฟกต์เราไม่ได้พูดถึงเคสนี้แต่ผมกำลังพูดถึงว่าถ้าให้เราพยายามจินตนาการคนที่มันกลายเป็นโจ๊กเกอร์แล้วทำร้ายผู้อื่นมันต้องมีอะไรอยู่ข้างในใจมันถึงจะพอเป็นเหตุผลอธิบายได้ในมุมพี่บวงคือถ้าลองนึกกันแบบว่าเอาตามที่ผมคิดว่ามันสมเหตุสมผลที่สุดนะมองย้อนกลับไปทีละเปราะผมคิดว่ามันเกิดจากการที่อย่างแรกเลยคือเขาได้ข้อสรุปในหัวเขาเองว่าที่ชีวิตเขาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าสังคมมันเป็นแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดข้อสรุปนี้ในหัวเขาคือข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้ความเป็นจริงเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าในหัวเขาเขาเชื่อว่าที่ชีวิตเขามันบาดซบแบบเนี้ยมันไม่ใช่เพราะตัวเขาเองมันไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่มันคือเพราะว่าสังคมแม่งเป็นแบบเนี้ยมันเลยทำให้ชีวิตเขาไม่มีความสุขอะไรแบบนี้พอมันเป็นแบบนั้นมันก็เลยเหมือนว่าเขาก็ต้องการแก้แค้นไงเขาต้องการที่จะแบบกระทำกับคนที่กระทำเขาก็คือสังคมรอบข้างมันเลยกลายเป็นว่าคือใครก็ไม่รู้แหละแต่ว่ากูจะต้องแบบได้เอาคืนแล้วพี่ผมคิดว่ามันเป็นคำอธิบายที่มีเหตุมีผลไหมหรือว่ามันไม่มีเหตุมีผล
กับการที่มึงจะมองว่าที่กูเป็นแบบนี้เพราะสังคมมันเป็นแบบนี้ มันมีความเชื่อมโยงไหมมันไร้สาระเกินไปไหมหรือว่ามันมีเหตุผล มันไม่มีทางมีเหตุผลกับคนส่วนใหญ่อยู่แล้วเว้ยแต่ว่าในหัวเขามันมีเหตุผลไงมันมีเหตุผลมากพอที่จะให้เขาวางแผน เรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ชั่วข้ามคืนใช่ปะล่ะ อืม มันมีการวางแผน คือในใจเขาอะมันต้องมีปณิธานแน่วแน่ในระยะเวลาที่นานในระดับหนึ่งเลย อืม วางแผนน่ะไม่เท่าไหร่ ลงมือทำเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอีก อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย คือผมเลยรู้สึกว่า จะบอกว่าไม่มีเหตุมีผล มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราคงไม่มีทางเข้าใจความคิดหรือมุมมองของเขา อืม มันเหมือนการที่แบบว่า อันนี้ยกตัวอย่างนะ คนของแบบ2ฝากฝั่งทางการเมืองที่มันสุดโต่งทั้งคู่ มันไม่มีทางเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งอะ อืม แต่ว่าพอเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วผมว่ามันก็จะมาปฏิเสธว่าในหัวเขาไม่มีเหตุผลก็คงไม่ได้ อืม เออ เชี่ยที่ผมพูดดี คือคนที่ไต้หวันคุยกันเรื่องนี้เยอะมาก แล้วผมก็พยายามจะจับดูว่าเรื่องไหนมันพอมีน้ำหนัก แต่ผมจะลองมาถามพี่บงดูว่าพี่บงคิดว่ามันมีน้ำหนักไหมดีกว่านะ เอาประเด็นที่ผมจับมาจากสังคมไต้หวันแล้วกัน เขาพูดเป็น3ประเด็น ประเด็นแรกคือความเปลี่ยนไปของโลกสมัยใหม่ ยุคอินเทอร์เน็ต individualism คำเดิม โลก individualism คนมันตัดขาดกันมากขึ้น คนมันไม่มีความผูกพันกันทางวัฒนธรรม หรือว่าทางชีวิตที่เติบโตมา มึงแยกเดี่ยวตั้งแต่สมัยเรียนเด็กเพื่อนบ้านไม่มีญาติไม่อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนแล้ว แล้วพอมึงดูไปที่ชีวิตเด็กคนนี้เนี่ย ก็เหมือนคล้ายๆว่าถูกครอบครัวเหมือนทิ้งแล้วอะส่งเงินให้เดือนละ10,000ใช้ แล้วก็พ่อแม่และพี่ชายไม่รู้ว่าน้องอะทำอาชีพอะไรพักอยู่ที่ไหนมาหลายปีแล้ว อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ก็คือความเป็นโลกเดี่ยวมากขึ้นทำให้คนอาจจะมีคนที่เปราะบางว้าเหวแล้วไม่สามารถแฮนเดิลกับชีวิตได้ก็เลยอาจจะฟีลขาดซึ่ง individualism มันไม่ได้หมายถึงแค่ว่าความสัมพันธ์ของคนในสังคมมันน้อยลง แต่มันหมายถึงตัวตนปัจเจกของแต่ละคนมันใหญ่ขึ้นด้วยพี่บวง คือคนมันเสพสื่อมากขึ้น คนมันมีอีโก้มากขึ้นในความเป็นตัวคนเดียว เมื่อก่อนถ้ามึงอยู่ในชนเผ่ามึงจะค่อนข้างเล็กส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับว่าในแก๊งมึงว่ายังไงนึกภาพออกไหมแต่พอยุคปัจจุบันคนมันฉลาดความเป็นปัจเจกมันใหญ่มากขึ้นมันก็พอจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมคนมันถึงตัดสินใจทำอะไรแบบนี้ถ้าเป็นเด็กสมัยก่อนเต็มที่ก็ลงไปดิ้นนอนร้องอยู่บนพื้นหรือว่าตีเด็กข้างบ้านแต่ว่าคนสมัยใหม่มันดูหนังมันเห็นปืนมันเห็นอะไรเยอะมันสามารถทำดาเมจได้มากขึ้นอันนี้คือข้อแรก individualism ข้อที่2ผมไม่ได้พูดว่าเป็นแฟกต์นะอันนี้คือผมถอดมาจากที่คนไต้หวันเขาคุยกันนะข้อแนวคิดในอินเทอร์เน็ตที่เห็นใช่ข้อที่2ที่เขาอธิบายเรื่องนี้คือผมเอาประโยคนี้มาอธิบายเป็นประโยคจากที่ในบล็อกเขาคุยกันเรื่องของ Clair Obscure ในเกมแต่ว่ามันคนละเรื่องกันนะแต่ว่ามันพอจะอธิบายได้มันมีคนอธิบายคาแรคเตอร์ในเกมตัวหนึ่งไว้ว่าในมุมมองของเขาเนี่ยครอบครัวมันมีความสำคัญกับมนุษย์มากขนาดที่ว่าบางครั้งคุณคิดว่าการทำลายกันของครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้วนะแต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เลวร้ายไม่แพ้การทำลายกันก็คือการละทิ้งซึ่งกันและกันก็คือเป็น abandonment ประโยคมันคือ you think destruction is cruelty try abandonment บางครั้งการที่มึงโดนครอบครัวจ้ำจี้จ้ำชัยแต่ยังมีสารสัมพันธ์ยังดีกว่าการที่ครอบครัวมันไม่สนใจซึ่งกันและกันเลยแล้วมันอาจจะทำให้มันเป็นแผลที่มึงเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ว่าทำไมกูต้องเกิดมามีแผลนี้วะกับแค่มีพ่อแม่ที่สนใจกูสักนิดหน่อยอะไรเงี้ยทำไมกูยังมีแค่นี้ไม่ได้ก็เลยเกิดมาเป็นความโกรธกับสังคมคือมันเป็นภาพเล็กที่เป็นภาพใหญ่อีกทีนึงพี่บูนึกภาพออกไหมซึ่งคนไต้หวันเขาก็จะบอกว่าความสัมพันธ์ที่มนุษย์ต้องการมันมี3ระดับความสัมพันธ์กับสังคมทั้งหมดความสัมพันธ์กับสังคมรอบข้างหรือครอบครัวกับความสัมพันธ์กับตัวเองการที่มึงจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับตัวเองที่แข็งแกร่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแล้วไม่ใช่ทุกคนทำได้แต่ถ้าอย่างน้อยๆชั้นที่2มึงแข็งแรงเนี่ยมันป้องกันสถานการณ์แบบนี้ได้เยอะยิ่งถ้าชั้นที่3หรือความสัมพันธ์ระดับสังคมยิ่งแข็งแรงมึงก็เป็นมนุษย์ที่เบิกบานเป็นคนดีเสียสละสามารถทำสิ่งที่ดีได้แต่ถ้าความสัมพันธ์กับสังคมมึงพังไป1กรอบมึงเหลือส่วนของครอบครัวใช่ไหมถ้าครอบครัวมึงพังไปด้วยทีนี้มันวัดอยู่ด้วยว่า
ตัวมึงเดี่ยวๆเนี่ยความสัมพันธ์กับมึงกับตัวมึงเองดีขนาดไหนถ้าตรงนี้ไม่ดีมันก็อาจจะกลายมาเป็นลักษณะประมาณนี้ได้ซึ่งอันนี้ผมจะไปประเด็นที่3นะมันมีคนหนึ่งพูดประโยคนึงแล้วผมรู้สึกว่าน่าคิดมากเขาบอกว่าไอเด็กคนเนี้ยเป็นเด็กที่มีความโกรธแต่ไม่มีความกล้าความกล้าไม่ได้หมายถึงกล้าที่จะไปฆ่าคนอื่นนะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ความกล้านะสิ่งที่เขาทำนะผมไม่ได้มองว่าเป็นความกล้าหาญนะผมพูดถึงความกล้าที่มึงจะตบไหล่ตัวเองความกล้าที่มึงจะปลอบตัวเองความกล้าที่มึงจะเป็นเพื่อนตัวเองหรือความกล้าที่มึงจะกอบกู้ตัวเองในวันที่มึงไม่เหลืออะไรแล้วมันยากเว้ยคือมันเหมือนกับแรงใจไอ้พี่บวงคือพูดง่ายๆหมายความว่าเด็กคนเนี้ยคงจะอยู่ในสภาวะชีวิตที่เต็มไปด้วยความโกรธแต่ว่าแรงใจยังไม่เหลือแล้วก็เลยมาตัดสินใจทำแบบนี้ซึ่งเมื่อวานนี้ผมไปกินข้าวกับแฟนแล้วผมก็คิดผมมานั่งถามแฟนผมเป็นนักจิตวิทยาก่อนที่จะมาเปิดร้านกาแฟเนี่ยเคยทำอาชีพนั่งคุยกับเด็กที่มีปัญหาเนี่ยมา 5-6 ปีจนตัวเองเกือบบ้าก็เลยต้องลาออกนะผมก็เลยถามเขาในมุมนี้ว่าไอ้เชี่ยแรงใจของมนุษย์เนี่ยความสัมพันธ์กับตัวเองพาร์ทเนี้ยมันสร้างมาจากอะไรซึ่งผมว่าเป็นคำถามที่น่าคิดมากผมมีคำตอบของผมแล้วแต่ผมอยากลองถามพี่บวงอยู่เราไม่พูดถึงส่วนของสังคมไม่พูดถึงส่วนครอบครัวแล้วเอาตัวเราเดียวๆเนี่ยคนหนึ่งที่มันจะมีแรงใจในการกอบกู้ตัวเองกับไม่มีเนี่ยแรงใจแม่งสร้างมาจากอะไรผมว่ามันคือถ้าสมมุติว่าเอาจากแค่ตัวเองไม่เอาจากแบบว่าสังคมรอบข้างหรือครอบครัวเลยนี่ตอบยากมากนะเพราะผมรู้สึกว่าจุดกำเนิดของแรงใจของแต่ละคนนะมันจะถูกเชฟมาจากครอบครัวกับสภาพแวดล้อมตอนเด็กก่อนมันเหมือนเอพิโซดที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องจุดทริกเกอร์ของแต่ละคนในการที่แบบว่าจะคิดสั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะมันโดนเชฟมาต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องของความสามารถในการสร้างแรงใจในใจของตัวเองอ่ะมันก็ต่างกันในแต่ละคนเพราะมันถูกหล่อหลอมมาจากสังคมตอนเด็กๆจากสภาพครอบครัวต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่ามันคงไม่มีคำตอบเดียวๆสำหรับทุกคนแต่ว่าถ้ามาถามส่วนตัวผมว่าผมทำยังไงผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือผมเป็นคนที่แบบว่าผมมองในเรื่องของความหวังในอนาคตที่มันจะดีขึ้นละมั้งการที่เราแบบว่าการที่เรามีความหวังในอนาคตว่าต่อให้ปัจจุบันมันจะแย่แต่ว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นแต่มันไม่ใช่เป็นความหวังลมแรงๆนะมันเป็นความหวังที่มาจากเหตุและผลก็คือเราหวังว่าตัวเราเนี่ยจะมีความสามารถมากพอที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนึกออกใช่ปะนึกออกเราหวังในความสามารถของตัวเราเองเราไม่ใช่หวังว่าจะแบบจักรวาลแม่งจะแบบมีโชคชะตาอะไรสักอย่างที่ทำให้เราพลิกล็อกถูกหวยหรือว่าแบบพระเจ้าจะประทานพรไม่ใช่เพราะเราหวังกับความสามารถของเราว่าไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงเราจะค่อยๆทำให้พรุ่งนี้มันดีขึ้นด้วยความสามารถของเราจากด้านต่างๆสมมุติผมเป็นหนี้อย่างเงี้ยผมมีความหวังในตัวเองว่าผมสามารถที่จะปลดหนี้ได้ผมสามารถที่จะหาเงินทำงานอดทนประหยัดแบบนี้ได้หรือว่าถ้าสมมุติผมมีปัญหากับเพื่อนผมก็หวังกับตัวเองว่าโอเคผมจะพยายามมานั่งดูก่อนว่าเฮ้ยปัญหาต้นตอมันเกิดที่อะไรแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงเพื่อนเราเป็นคนยังไงเราต้องไปคุยกับเพื่อนเรายังไงแต่ละคนมันมีวิธีการคุยเพื่อจะแก้ปัญหาแต่ละปัญหาต่างกันถูกไหมมันน่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวผมอะซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันก็ต้องมาจากความมั่นใจในความสามารถของตัวเองในระดับหนึ่งถูกไหมที่จะหวังกับตัวเองได้ว่าเราจะทำให้สถานการณ์ของเรามันดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าในมุมของผมมองตัวเองประมาณนี้นะผมว่าพี่บวงพูดผมเห็นด้วยเพียงแต่ว่ามันก็เป็น1ซอสของการอธิบายมันอาจจะมีหลากหลายเหตุผลแต่ว่านี่แหละมันเป็นประเด็นคือแล้วถ้าคนมันไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมันไม่ได้คิดว่าตัวเองมีศักยภาพพอที่จะกอบกู้สถานการณ์ที่แม่งพังทุกมุมแล้วก็โดดเดี่ยวเงี้ยคนที่มันไม่มีความมั่นใจตัวเองก็คือไงจบเลยเหรอมันใช่ก็ต้องพูดตามตรงว่าบางคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันต้องได้รับความช่วยเหลือจากเอาท์ซอร์สจริงๆเขา
เขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถมองเห็นอนาคตที่ดีขึ้นได้แล้วจากความสามารถของตัวเขาเอง ถามว่าคนแบบนี้เนี่ยตัวเขาเองผิดไหม คือถ้ามันยังอยู่ในจุดที่แบบเขาไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองให้มันดีขึ้นจริงๆมันก็คงไม่ใช่ความผิดของเขาเสียทีเดียว อืม แต่ปัญหาคือแล้วสังคมเราจะสามารถรับรู้ได้ยังไงว่าโอเคคนคนนี้ในสังคมเขาอยู่ในจุดที่เขากำลังจะแตกหักแล้วนะ อืม แล้วเขาก็ไม่สามารถจัดการปัญหาในชีวิตด้วยตัวเองได้ มันจะมีใครสามารถเข้าไปยื่นมือช่วยยังไงได้บ้าง ไม่มากก็น้อยแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีกลไกนี้ในสังคมไหม ใช่ เพราะอันนี้กลับไปที่ข้อหนึ่งคือ ปกติกลไกนี้ในสังคมมันมีในยุคสมัยก่อน แต่เมื่ออินเทอร์เน็ตมาแล้ว individualism มันเบ่งบาน กลไกนี้มันหาย ใช่ ไปโดยไซเคิลของมันเอง คือผมพูดตามตรงนะ พอมานั่งฟังเรื่องเนี้ยแล้วแบบว่าพอพี่บิ๊กพูดถึงเรื่องของความเป็นปัจเจกกันมากขึ้นน่ะ มันก็นึกถึงน้องผมเองนะ ยังไงพี่ เพ บุ๋ ราะ ม ว่าก่อนที่น้องผมจะเสียเนี่ย ผมพูดตามตรงผมก็เป็นพี่ชายที่แบบ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องผมอยู่ที่ไหนทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไร แบบเนี้ย แต่ว่าคือที่มันเป็นแบบเนี้ย มันไม่ได้มาจากการที่ผมเกลียดชังน้องชาย อืม ผมไม่อยากรู้จักน้องชายนะ แต่ว่ามันเป็นสภาพครอบครัวที่แบบ คือผมก็ไม่รู้ว่าครอบครัวผมเนี่ยมันมีจุดตรงไหนที่มันมาทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบเนี้ยนะ แต่มันเหมือนผมรู้สึกว่า ผมดูแลตัวเองได้ แล้วผมคิดว่าน้องผมอะเขาก็ดูแลตัวเองได้เหมือน อ๋ ผ อ ม นึกออกเปล่า? เข้าใจ คือ ๆ เราไม่ได้ไม่อยากคุยกับเขาเพราะความเกลียดชัง แต่ว่าเราไม่ได้คุยกับเขาเพราะว่าชีวิตเราอะมันก็ยุ่งยาก คือผมเองผมเปิดบริษัทกับเพื่อน ผมทำงานเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ย ผมก็พยายามที่จะแบบดูแลชีวิตตัวเองให้ดีที่สุด นึกออกใช่ไหม? อืม ๆ แล้วผมคิดว่าน้องผมเขาก็ทำอย่างนั้นกับชีวิตเขาอยู่ อา มันก็เลยไม่ค่อยได้ถามไถ่อะไรกันเท่าไร อ๋อ แล้ว โอเค เวลาเจอกันเนี่ย ผมก็จะไม่ถามนะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ อืม ผมจะไม่ถามว่าตอนนี้ได้เงินเท่าไร อืม แต่ผมจะถามว่าชีวิตช่วงนี้เป็นไงมั่ง? อา คือผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่ได้ต้องการอยากจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรอะ ผมไม่ได้ต้องการอยากจะรู้ว่าเขามีเงินเยอะไหม ผมแค่อยากจะรู้ว่า เฮ้ย มึงสบายดีใช่ไหม? เขาโอเค มึง อื มี ม ความสุขใช่ไหม? อืม แต่ว่าผมพูดตามตรงว่าบางครั้งเนี่ย คำตอบอะมันก็มาจากอีโก เราไม่สนิทใจกับน้องเรา อย่างบางทีแบบน้องผมถามผมเงี้ย หรือมันก็เป็นความรู้สึกที่ว่า เราไม่อยากให้คนอื่นต้องมาทุกข์ใจไปพร้อมกับเรา ต่อให้อา ข้างในเราจะไม่โอเคอะ แต่เวลาน้องเราถามเราว่าแบบ "เฮ้ย เฮียบ่งสบายดีเปล่าวะ?" ผมก็ต้องตอบว่าสบายดี แต่พี่บิ๊กรู้เปล่า หลังจากโจ่ยเสียอะ ผมเคยบอกปู่นะว่า ผมไม่โอเค เพราะว่าผมเรียนรู้ตอนที่โจ่ยเสียไปแล้วว่าแบบ บางทีเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องเปิดใจกับคนในครอบครัวที่ว่าเรารักเขาจริง ๆ เชี่ย ซึ่งมันเป็น ปู่ เรื่ แม อง่ง ที ก่ ลับ ยาก มาแล้วปู่ ใช่ ปู่มันถามว่า ชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างวะ? กูก็บอกว่า มันไม่โอเค แต่ว่ามันก็ต้องไปต่อ เราก็นั่งคุยกัน มันก็เลยมี process ของการแบบได้มาคุยกัน แต่สุดท้ายมันก็คือเราต้องเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดในชีวิตของเราก่อนอะ แล้วก็คือผมพูดตามตรงว่าในกรณีของผมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าผมไม่เคยพยายามนะเว้ย คือผมก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมนั่งอยู่ในห้องของผมเองเนี่ย ที่สตรีมอยู่เนี่ย แล้วผมก็มานั่งคิด ไอ้เชี่ย กูอยู่บ้านเดียวกับพ่อกับน้อง แต่ว่าแทบไม่เคยคุยกันเลย เดินลงไปเนี่ย ตอนที่โจ่ยังอยู่ที่บ้านอะนะ ก็เห็นมันนั่งทำงาน มานั่งเล่นเกมของมันน่ะ แต่ไม่ได้คุยกันสักประโยค ผมเดินลงไปก็คือแบบผมสั่งอาหารใช่เปล่า ผมเดินลงไปกินข้าว ผมก็ขึ้นมาเล่นเกม ทำงานตัดคลิปไปเรื่อย สตรีม จนมีอยู่วันหนึ่งอะผมก็รู้สึกว่า มัน ด้วยความที่เราก็มีชีวิตครอบครัวของเราอะนะ เราไม่ได้ไปเห็นชีวิตคนอื่นว่าแบบครอบครัวคนอื่นเขาอยู่กันยังไง เออ ๆ มันต้องมีปฏิสัมพันธ์ มันต้องแบบวันอาทิตย์ต้องไปกินข้าวด้วยกัน ไปปิกนิก ไปอะไรอย่างงี้ไหม ผมไม่รู้ไง ผมรู้แค่ว่าชีวิตของผมมันเป็นแบบเนี้ย แล้วผมก็มานั่งคิด เอ๊ะ ชีวิตคนอื่นมันเป็นแบบนี้เหรอวะ? แล้วถ้ามันไม่ใช่ แล้วเราต้องเริ่มยังไงที่จะแบบคุยกับน้องหรือคุยกับพ่อ อย่างเงี้ย ผมก็เลยลงไปคุยกับน้องผม ด้วยความที่ไม่ได้คุยกันมานานด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าน้องผมอะเขาโกรธผม เกลียดผม เขารักผมยังไงหรือเปล่าด้วยซ้ำ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำ
ผมถามแค่ว่า โจยเฮียหวงถามจริงๆเหอะโจยมีอะไรที่แบบว่าไม่ชอบเฮียหวงหรือเปล่าเฮียหวงพูดตรงๆนะตอนเด็กๆว่าแกล้งเยอะ คือมันแกล้งจากแบบว่า เนี่ยแหละ มันคือความรู้สึกแบบเราแกล้งน้องเราเพราะว่าเรารักน้องอะ เอ็นดูน้อง แต่เราไม่เคยคิดไงว่าน้องเราอะมองว่าแบบเฮ้ยนี่มึงแกล้งกูเพราะอะไรวะมึงเกลียดกูเหรออาอะไรแบบคนเนี้ยละมุมผมไม่เคยรู้ว่าน้องผมคิดกับผมยังไงก็อืมมันคือความพยายามที่จะเข้าหาอืมแต่นั่นแหละมันก็คือเหมือนเวลาน้องผมถามผมว่าผมโอเคไหมแล้วผมก็บอกโอเคมันก็เหมือนผมถามน้องผมอะน้องผมเขาบอกก็ไม่มีอะไรก็โอเคมันเป็นความพยายามที่จะต่อแต่มันต่อกันไม่ติด แล้วผมก็บอกเขาว่าพูดตรงๆนะให้ผมก็รู้แหละว่าโจยอาจจะยังไม่อยากพูดตอนนี้แต่ว่าเฮ้ยพี่หวงอยากจะให้โจยเข้าใจนะว่าพี่หวงรักโจยนะเว้ยอืมแล้วก็แบบถ้ามีปัญหาอะไรอะมาปรึกษาได้คือถ้าช่วยได้ก็จะพยายามช่วยสุดความสามารถอืมอันนี้คือมันก็คือความพยายามที่ผมพยายามจะต่อให้ติด อืมเข้าใจแต่ด้วยความที่แบบผมก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าเปิดใจกับคนอื่นแม้แต่คนในครอบครัวผมว่าโจ๋ยมันก็คงเป็นแบบนั้นก็คือโตมากันแบบนี้มันใช่มันโตมากันแบบนี้แล้วคือผมไม่ได้อยากจะโทษนะว่าที่โตมาแบบนี้เพราะว่าพ่อแม่ผมเป็นแบบนี้อาแต่ผมคิดว่ามันก็คือสภาพสังคมไงคือพ่อแม่ผมอะเขาก็ไม่ได้เป็นคนมีการศึกษาอืมเขาไม่ได้มานั่งศึกษาเรื่องจิตวิทยาเด็กหรอกว่าแบบเฮ้ยการเลี้ยงลูกอะมันต้องทำยังไงให้ลูกแบบว่ามีมุมมองในชีวิตหรือการใช้ชีวิตยังไงนึกออกใช่เปล่าอาเข้าใจคือแค่เขาพยายามจะหาเงินน่ะเขาก็ไม่ได้มีเงินไงแค่เขาพยายามจะหาเงินพยายามจะแบบแม่ผมเขาจะดูแลเรื่องแบบอาหารจะหาเงินมาไปซื้ออาหารดีๆทำกับข้าวดีๆให้ลูกแม่งแบบมีร่างกายที่แข็งแรงอะคือมันก็เหนื่อยจนแบบสายตัวจะขาดแล้วอะอืมในพ่อกับแม่ผมอะ เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้จะแบบว่าโทษพ่อแม่ผมว่าแบบอืมเขาทำให้ผมเป็นแบบนี้น้องผมเป็นแบบนี้นะอืมมันคือสภาพสังคมที่สถานการณ์มันทำให้โตมาเป็นแบบนี้แหละมันเลยเป็นเรื่องที่ผมบอกว่ามันยากมากกับการที่แบบในสังคมเราในภาพใหญ่มันจะมีกลไกอะไรก็ตามที่เราจะสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยคนคนนี้แม่งมีปัญหาแล้วว่ะแล้วจะเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าการช่วยเหลือเนี่ยบางทีมันก็คือมันตบมือข้างเดียวไม่ดังอะ คนช่วยยื่นมือไปแต่ว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือคนที่ไม่ไหวแล้วเขาไม่ได้แบบคิดจะแบบยื่นมือมามันอืก็มมันก็ต่อกันไม่ติดอะนะใช่เออมันก็ก็ส่งถ้าเราดูตัวอย่างอย่างเนี้ยคือเขาไม่ได้เป็นคนที่ร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้วเขาก็ไม่รู้วิธีการร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็อยู่กับตัวเองแล้วก็ปล่อยให้ปัญหาที่มันใหญ่เกินตัวเขาแม่งกัดกินไปเรื่อยประมาณนั้นน่ะใช่ผมพูดตามตรงว่าพอเราโตมาเนี่ยเราได้แบบเห็นครอบครัวคนอื่นตอนเด็กๆเราไม่เคยเห็นไงเราก็อยู่กับครอบครัวเราพอโตมามันเริ่มมีสังคมผมเริ่มได้แบบว่าไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเราได้เห็นแบบชีวิตครอบครัวของคนอื่นอะ อืมไอ้เชี่ยมันทำให้ผมได้เห็นเลยว่าอ๋อคือคนอื่นแม่งอยู่กันแบบนี้เหรอวะแม่งเหมือนแบบคนละโลกอะคือโดเข้าใจยเฉพาะแบบผมเห็นปฏิกิริยาของคนรุ่นผมกับอืมพ่อแม่เขาหรือคนรุ่นผมที่มีลูกแล้วอืมแล้วเขาเลี้ยงลูกยังไงคือมันคนละโลกเลยผมเลยเข้าใจว่าแบบเชี่ยทำไมคนในสังคมแม่งถึงสามารถมีความคิดเห็นที่มันต่างกันคนละโลกได้ขนาดนี้เหมือนแบบมันมาจากคนละดาวเลยอะมันคนละสปีชีส์เลยเพราะว่าวิธีการเลี้ยงลูกหรือปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวแต่ละครอบครัวแม่งต่างกันจริงอืมๆต่อให้มันจะเป็นครอบครัวที่แบบมาจากฐานะใกล้เคียงกันพอๆกันสังคมใกล้ๆกันใช่มาจากโรงเรียนเดียวกันแม่งข้างในมันก็ต่างกันมากใช่ อืมเชี่ยคือผมว่าคำตอบของผมแม่งเหมือนกับพี่บวงเว้ยเพียงแต่เราอาจจะมองกันคนละมุมคือตอนที่ผมนั่งคุยกับแฟนเรื่องของแรงใจเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่แม่งแย่มากๆแล้วผมเคยมีสถานการณ์นั้นพี่บวงสถานการณ์ที่กูหมดสิ้นทุกอย่างแล้วหมดสิ้นอืมเงินเก็บทั้งหมดที่มีในชีวิต broke อนาคตไม่มีทุกอย่างที่ลองพังหมดความสัมพันธ์แม่งพังหมด อืมมันจะเหลืออะไรที่จะเป็นตัววัดระหว่างคนที่ตัดสินใจทำอะไรที่ไม่ดีกับคนที่แม่งยังมีแรงใจที่จะแบบอะเดี๋ยวกูค่อยๆกระดึ๊บไปต่อทีละนิดทีละนิดผมนั่งคิดอยู่นานแล้วผมก็บอกแฟนผมว่าสำหรับตัวผมของคนอื่นผมไม่รู้แต่ละคนคงมีซอร์สของแรงใจไม่เหมือนกันแต่ของผมอะมันเป็นคำตอบเดิมเหมือนกับที่เคยคุยกับพี่บุ๋มไปนานมาแล้วก็คือ good memory
สำหรับผมนะ คือการที่เรามีความทรงจำในวัยเด็กที่ดี เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าเวลาที่มึงรู้สึกว่าโลกนี้แม่งดาร์กแล้วมึงยังจะมีความหวังอยู่ไหมก็คือซอสของความหวังผมมันมาจากความรู้สึกดีๆมันมาจากเมมโมรีดีๆในสมัยเด็กซึ่งแต่ละคนน่ะอาจจะมีเมมโมรีที่ดีต่างกันแต่เท่าที่ผมนั่งคิดเนี่ยเมมโมรีดีๆในวัยเด็กมันมี2ซอสใหญ่ๆตอนแรกคือความรัก love คำนี้เราได้ยินกันบ่อยแล้วความรักจากครอบครัวความรักจากเพื่อนความรักจากสังคมส่วนอีกซอสหนึ่งคือคำว่า role model ที่พี่บวงพูดตอนแรกเริ่มคุยไลฟ์นี้คือการที่เราเริ่มต้นชีวิตมาแล้วเรามีแรงบันดาลใจเป็นใครสักคนหนึ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเขาอาจจะไม่ต้องรู้จักเราก็ได้เขาอาจจะไม่ได้ต้องเป็นคนที่ให้ความรักกับเราก็ได้แต่ผมเคยเห็นบางชีวิตที่มันไม่ได้มีเลิฟที่ดีในตอนวัยเด็กแต่แม่งมีโรลโมเดลที่ดีแล้ววันที่เข้าไปถึงจุดที่แรงใจมันหมดแล้วมันเหลือแต่ความโกรธแค้นกับความไม่พอใจสิ่งสุดท้ายที่แม่งยังดึงไว้คือแม่งยังมีโรลโมเดลในหัวว่าไอ้เชี่ยอย่างน้อยนะกูเคยอ่านมังงะเรื่องนี้มาไอ้เชี่ยอย่างน้อยนะกูมีลูฟี่เป็นโรลโมเดลไอ้เชี่ยอย่างน้อยกูมีโกคุงเป็นโรลโมเดลในหัวว่ากูจะไม่เลือกทำสิ่งที่แม่งแย่แล้วกูคิดว่าพอมึงแทร็กย้อนกลับไปในตอนวัยเด็กแม่งมีอยู่2อันเนี้ยที่แม่งเป็นแรงบันดาลใจหรือมันจะกลายไปเป็นกู๊ดเมมโมรีมึงได้ซึ่งมันจะมาแปลเปลี่ยนมาเป็นความหวังที่จะยังเลือกตัดสินใจดีอยู่ในตอนที่มึงโตกูบอกแบบนี้กับแฟนไปซึ่งแฟนกูก็เห็นด้วยในมุมของความรู้สึกและเห็นด้วยในมุมของนักจิตวิทยาที่เคยทำงานอะไรแบบนี้แล้วเขาก็แชร์กลับมาว่าไอ้เชี่ยโลกคนทำอาชีพเนี้ยพี่บวงนักจิตวิทยาคุยกับคนที่มันแตกสลายแม่งเป็นงานที่เหนื่อยมากนะพี่บวงงานของมึงคือมึงต้องรับฟังและเข้าใจคนแตกสลายให้ได้มากที่สุดแล้วไกด์ทางมันแล้ววันรุ่งขึ้นมึงเจอคนแตกสลายใหม่คือตัวมึงเองอ่ะมึงก็มีเรื่องชีวิตของมึงอยู่แล้วแต่มึงต้องไปเอาเรื่องที่แบบหนักสุดๆของอีกคนหนึ่งมาแฟนกูทำงานนี้ไป5 ปีไอ้เหี้ยผมขาวไปครึ่งหัวสารต้องย้อมผมในทุกวันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลให้เขารู้สึกว่าเขาประเมินตัวเองสูงเกินไปเขารู้สึกว่าเขาทำงานนี้ไม่ไหวก็ลาออกมาเปิดร้านกาแฟกูว่ามันจะช่วยทำนี่แหละนี่เป็นที่มาก็เนี่ยนะฮะผมไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงไหมนี่ผมตอบไม่ได้เลยแต่ผมพยายามกลั่นเหตุผลของตัวเองออกมาให้มากที่สุดแล้วสุดท้ายแล้วมันมาใกล้เคียงกับพี่บวงก็คือไอ้เชี่ยคนเราแม่งต้องมีความหวังแต่ว่าความหวังมันจะมาจากอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งผมว่าหลักๆสิ่งที่มีผลแบบมองภาพใหญ่ที่มีผลมากที่สุดคือการที่สังคมปัจจุบันมันมีความเป็น individualism มากขึ้นคนมันเป็นปัจเจกมากขึ้นเราเลือกไม่ได้ที่มันจะเป็นแบบนี้ขอบคุณนะพี่บวงที่แชร์นะเรื่องส่วนตัวแล้วผมว่าอีกอันนึงที่อยากให้คนทางบ้านที่ฟังแล้วคนที่ประสบปัญหานี้อยู่เนี่ยเรื่องนี้เอากลับไปคิดอีกทีนึงนะประเด็นที่พี่บวงแชร์มาดีมากคือความไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนในครอบครัวได้จนมันถึงจุดที่มันกลายมาเป็นเรื่องที่มันใหญ่เกินไปแล้ววันนี้พี่บวงมีความสามารถในการสื่อสารกับน้องชายอีกคนหนึ่งก็คือปู่ได้แล้ววันนี้มันไม่เหมือนกับตอนสมัยเด็กๆแล้วการพูดคุยการเปิดใจการยอมรับซึ่งกันและกันมันมากกว่าเดิมผมว่าในฐานะที่ลูกชาย3 คนเหมือนกันนะเราเคยมีพาร์ทนั้นเราเคยมีช่วงเวลานั้นที่เราโหยหาความรักจากพี่น้องแต่ว่าหน้าไมค์มันคุยกันไม่ได้มันเหมือนกับมันมีปัญหาอะไรอยู่อะที่มันกั้นให้เราไม่อยากจะบอกเขาว่าเราไม่ไหวแล้วผมว่าแต่ละคนอาจจะมีช่วงเวลาตรงนี้ที่แตกต่างกันก็ใครที่ประสบปัญหาตรงนี้อยู่นะตั้งคำถามกับตัวเองแล้วรวบรวมแรงใจความกล้าให้มากๆแล้วทดลองดูว่าเราจะ break wall ตรงนี้ออกไปยังไง wall ที่มันเป็นกำแพงกั้นการสื่อสารระหว่างคนในครอบครัวซึ่งสำคัญนะฮะอันนี้เรื่องที่ดีมาก สุดท้ายก่อนที่จะข้ามไป Q&A เรื่องนี้ผมติดหลายคนมานานมากแล้วมีคนเคยอยากให้ผมอธิบายหัวข้อสั้นๆหัวข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้คือทฤษฎีเกี่ยวกับการเศร้าโศกเสียใจภาษาอังกฤษใช้คำว่า the 5 stage of grief พี่บุ๋มเคยได้ยินไหม
ไอ้ที่มันมีอะไรแบบนะ deny acceptance อะไรพวกนั้น ใช ปะ ่ใช่ เออ ผมขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาอธิบายสำหรับคนหลาย ๆ คนที่อาจจะไม่มีโอกาสเข้าใจเรื่องนี้นะ ถ้าได้เข้าใจเรื่องนี้บางทีหลาย ๆ อย่างมันอาจจะปลดล็อกได้มากขึ้น อันนี้ อืม อันนี้เป็นข้อมูลในวิชาการที่คนที่เรียนจิตวิทยาทุกคนจะต้องผ่านต้องเจอ แฟนผมก็เรียนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยต้องใช้ อืม เป็นการสรุปข้อมูลจากการศึกษาคนมาจำนวนมากของนักจิตแพทย์ผู้หนึ่งเป็นผู้หญิงชื่อว่าดรอลิซาเบธคูเบอร์รอสเรียกว่าดรอลิซาเบธรอสก็ได้นะเป็น อืม นักจิตแพทย์ชาวสวิตอเมริกันที่ผ่านการดูแลคนมาจำนวนมากโดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมันมีการสูญเสียเยอะมาก เขาเห็นและประสบคนที่ผ่านช่วงเวลาที่โศกเศร้าของชีวิตมาเยอะมากแล้วสรุปออกมาสั้นๆได้ว่ามนุษย์เราเวลามึงดำเนินชีวิตไปถึงจุดที่มึงต้องเผชิญกับความเศร้าโศกเสียใจที่รุนแรงเนี่ยมันมี5สเต็ปแบบนี้แล้วไม่ใช่ทุกคนที่มึงจะผ่าน5สเต็ปได้ช่วงเวลาชีวิตของหลายๆคนมึงจะต้องเห็นบางคนยังอยู่แค่สเต็ป1บางคนไปติดอยู่ที่สเต็ป2บางคนไปติดอยู่ที่สเต็ป3ซึ่งมึงจะผ่านโศกนาฏกรรมของชีวิตได้มึงต้องไปให้ถึง5ให้ได้แล้วถ้าเราทำความเข้าใจบางทีบางคนที่ติดอยู่กับบางอันเนี่ยถ้าได้ฟังบางทีมันอาจจะปลดล็อกให้มึงไปอีกขั้นหนึ่งได้ขั้นแรกเขาเรียกว่า denial คือเมื่อมึงเจอเหตุการณ์ที่มันช็อกมากๆมันจะเกิดความรู้สึกของการปฏิเสธก่อนปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเราเสียคนนี้ไปแล้วเหรอตอนที่ผมเสียอากงไปผมก็จำได้ว่ามันไม่เชื่อว่าอากงเสียไปแล้วจนกว่าเราจะไปเห็นจะเป็นช่วงเวลาที่ช็อกไม่มีอะไรที่น่าวิตกกังวลมากแต่สำหรับคนบางคนที่อาจจะเปราะบางทางจิตใจมากๆเนี่ยช่วง denial อาจจะทำให้มึงหลุดและเป็นบ้าได้เลยแล้วมึงก็ไม่ยอมรับเลยว่ามันเกิดขึ้นจริงอันนี้เรียกว่าเป็นคนจำนวนน้อยแล้วกันที่จะติดอยู่ในอันนี้พอมึงเจอปุ๊บมึงปฏิเสธก่อนมึงช็อกพอมึงช็อกปุ๊บพอมึงเริ่มรับรู้ความจริงแล้วมาเป็นสเต็ป2คือ anger คือเริ่มเกิดการระเบิดความไม่พอใจความโมโหกับความเสียใจที่เกิดขึ้นว่าทำไมมึงจะต้องมาเจอสิ่งนี้ทำไมมึงก็ต้องมารับผลลัพธ์แบบนี้มันเกิดขึ้นทำไมความผิดของใครอันนี้ก็คือเป็นช่วงโมโหหรืออาจจะเกรี้ยวกราดอันนี้บางคนไม่มีนะบางคนเขาจะสกิปเลยบางคนไม่มีช่วงเวลาโมโหเขาก็คือยอมรับสถานการณ์ได้แต่บางคนน่ะมันมาติดอยู่ที่แองเกอร์เนี่ยแล้วมันอาจจะทำลายชีวิตมึงไปเลยก็ได้อย่างถ้าอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่าแต่อย่างกรณีของจางเหวินนั้นผมไม่รู้ว่าเขากำลังประสบปัญหาขั้นตอนนี้หรือเปล่านะขั้นที่2คือแองเกอร์ขั้นที่3คือบาร์เกนนิ่งคือผ่านช่วงเวลาที่มึงเสียสติไปแล้วมึงโมโหไปแล้วอันนี้มึงสติมึงสงบแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่มึงนั่งถกเถียงกับตัวเองว่ามันมีทางออกอื่นได้ไหมมึงยังเซฟสถานการณ์นี้ได้ไหมมึงเริ่มคิดถึงเหตุและผลที่มาที่ไปของเหตุการณ์หรือมึงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงได้บ้างเป็นช่วงเวลาที่มึงนั่งทบทวนกับตัวเองเป็นช่วงเวลาแห่งความเครียดซึ่งพาร์ทนี้แต่ละคนก็คงจะแตกต่างกันมากถ้ามึงเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีมึงเป็นคนที่มีวิธีการคิดที่เป็นเหตุเป็นผลวิสัยทัศน์กว้างไกลก็อาจจะไม่ติดหล่มตรงนี้มากก็อาจจะหาโซลูชันได้แล้วมึงก็รู้สึกดีแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนมันจะมาติดตรงนี้เยอะเพราะว่าโซลูชันที่มึงต้องการมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นมึงอยากให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมามันทำไม่ได้มึงอยากได้เขากลับมาบางทีมันก็มีความอาลัยอาวรณ์พี่บวงใช่ไหมสำหรับบางคนอาจจะมาติดอยู่ตรงนี้สเต็ปที่4คือ depression คือเฟสของการเศร้าโศกเสียใจเป็นช่วงเวลาที่ความจริงมันกระแทกเข้ามาแล้วมึงไม่บาร์เกนต่อละมึงยอมรับละแต่มึงจมอยู่กับความสูญเสียตรงนั้นมึงอาจจะคิดถึงฟูมฟายกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับก็เป็นช่วงเวลาแห่ง depression แต่ถ้ามึงผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ไม่ว่าจะด้วยความจริงไม่ว่าจะด้วยเวลาหรือคนรอบข้างหรือจะเป็นยาก็ตามเป็นสุดท้ายคือ acceptance คือการที่มึงยอมรับความจริงทั้งหมดว่ามันเจ็บปวดมันกลับมาไม่ได้แล้วแต่มึงต้องไปต่อมึงต้องสร้างหรือมึงจะต้องแก้ปัญหาข้างหน้าให้มันดีที่สุดอันนี้ก็คือเป็นเฟสสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าคุณมาถึงเฟสนี้ได้ทุกชีวิตก็ไปต่อผม
อยากจะเอาคำพูดหนึ่งของตัวละครใน Claire of Skill มา คือเป็นพี่สาวคนโตที่ชื่อว่าเคลอาตะโกนคุยกับน้องตัวเองที่กำลังฟูมฟายกับการสูญเสีย บอกว่าความเศร้าโศกเสียใจไม่ใช่เหตุผลที่มึงจะหยุดใช้ชีวิตต่อ เพราะทุกชีวิตของมนุษย์ก็ต้องประสบเรื่องพวกนี้ ไม่มีใครไม่มีสักหนึ่งชีวิตบนโลกใบนี้ ที่ไม่เคยเศร้าโศกเสียใจและสูญเสียคนที่ตัวเองรัก ทุกคนเจอกันหมด ใช้เป็นข้ออ้างไม่ได้ จงเดินหน้าต่อไปแล้วแก้ปัญหาอะไรสักอย่าง อันนี้ฝากไว้เป็นสิ่งที่ผมได้มาจากเกม of the year นะฮะ ก็ลองมานั่งดูผมเห็นตัวผมเองกับพ่อผมใช่ไหมก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกผมสกิปพาร์ทแองเกอร์นะผมไม่มีพาร์ทแองเกอร์แต่ผมเห็นพาร์ทแองเกอร์พ่อผมก็ติดอยู่ในพาร์ท depression อยู่ประมาณปีกว่าแต่ว่ามันไม่ได้หนักถึงขนาดแบบว่ามันก็เป็นช่วงที่เรียกว่าผมดูแลตัวเองได้นะแต่ก็รู้ตัวว่ามันก็อยู่ในวังวนของ depression อยู่ปีกว่าจะไปถึงขั้น acceptance ได้แต่ว่าพ่อผมอะตอนเนี้ยน่าจะติดอยู่ในบาร์เกนจริงเหรอพี่วงพี่บิ๊กรู้ไหมว่า impossible solution ของพ่อผมคืออะไรก็คือโจยสิงอยู่ในบ้านจริงซึ่งในมุมนึงอ่ะผมรู้สึกว่าโอเคแต่ละคนมีเฟสของตัวเองผมคงไปเร่งเฟสของเขาไม่ได้ใช่ทุกครั้งเวลาคุยกันเรื่องนี้เขาจะพูดถึงเรื่องนี้ผมก็มาให้บวงเห็นหน่อยแล้วกันกูก็จะพูดแบบแซวกูจะไม่ต่อว่ากูจะไม่พยายามแบบล้ออะไรเงี้ยก็จะแบบเล่นกับเขาเพราะกูเข้าใจว่าสเตจแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่คือตอนแองเกอร์กูเห็นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเฟสที่นานมันแป๊บเดียวแล้วเขาก็เข้าบาร์เกนเลยเขาก็ไปจุดบาร์เกนเลยแล้วก็อยู่บาร์เกนยาวๆซึ่งหลายคน ใช่อยู่ในบาร์เกนเยอะพี่บวงอยู่บาร์เกนมาตลอดชีวิตก็มีผมรู้สึกว่าถ้ามันอยู่ในบาร์เกนเขายังแฮปปี้ก็โอเคใช่มันเหมือนแบบมันอาจจะเป็นภาพลวงตาที่แบบปลอบประโลมจิตใจมันเป็น defense mechanism หรืออะไรก็ตามแล้วถ้าพ่อผมยังแฮปปี้ผมก็โอเคคือถ้ามึงอยู่ในบาร์เกนแล้วมันไม่มีคอสมันโอเคไอ้ที่มันเป็นปัญหาคือคนที่เขาประสบปัญหานี้มึงไปอยู่ในบาร์เกนแล้วการที่มึงจะอยู่ในเนี้ยมึงต้องเติมตังค์ด้วยมึงไปหาหมออะไรอันนี้มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่เล็กๆในใจไปตลอดชีวิตกูว่าสวยงามแล้วดีไม่ดีกว่าที่จะไป depression หรือ sadness กับคนที่อายุขนาดนี้แล้วบาร์เกนอาจจะเป็นจุดเซฟที่สุดแล้วถ้ามันไม่กระทบส่วนอื่นก็ขอบคุณพี่บวงนะที่แชร์นะเชี่ยการแบบว่ามี structure อ่ะคือคนเรามันเห็นมาตลอดแหละกับช่วงชีวิตนะว่าความโศกเศร้าเสียใจมันเป็นไงแต่พอมันมีเป็นโครงสร้างมาให้เห็นมันอาจจะทำให้เราเข้าใจว่าแต่ละสเตจตอนนี้คนอยู่ในไหนแล้ววิธีการรับมือมันเป็นยังไงมันก็ช่วยได้นะผมว่าให้เห็นภาพจะไม่ได้ตรง 100% น่ะแต่มันช่วยได้เยอะขอบคุณพี่บวงมากเลยผมโคตรรู้สึกชื่นชมพี่บวงมาตลอดกับความกล้าหาญในทุกๆสเต็ปของชีวิตพี่บวงคือเราเติบโตมามันไม่ได้มีความสามารถในการสื่อสารหรือว่าในการแก้ปัญหาทุกอย่างแต่ผมเห็นความพยายามในการที่เราสังเกตเห็นมันก่อนแล้วเราก็ตัดสินใจทำมันโดยที่คนอื่นไม่มีแรงใจมากพอที่จะทำตั้งแต่เราได้กลับมาคุยกันแล้วพี่บวงตั้งแต่พี่บวงกลับมาคุยกับผมแล้วคือทุกอย่างมันมาจากแรงใจของพี่บวงทั้งนั้นเลยที่ทุกคนได้มานั่งคุยได้มาเห็นความสัมพันธ์ของเพื่อน2คนนี้ผมบอกเลยว่า 99% ต้องยกให้คนนี้นะเป็นคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญมาตลอดนะ